Hello Hello เซฮายสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับเจนางคนเดิมแต่เพิ่มเติมคือความแข็งแกร่งมื้อนี้เจอยู่ที่ตาดฟานเมืองปักซองแขวงจำปาสักโอเคคือแบบว่าเนาะมาตามเจเห็นอยู่ในคลิปอยู่ในFacebook ว่าตาดฟานเฮามีการเฮ็ดสริงเส้นไหมที่แบบว่าใหญ่ยาวเนาะเจหมักแบบใหญ่ๆยาวๆเจเลยมาสบายมาลองมื้อนี้ก็เจสิมาลองเบิ่งว่ามันสิคักเป๊ะปังคืออย่างที่เจ๊คิดหรือบ่เนาะกะเจ๊กะสิลองโหนไปบ่อนกลางไปนั่งกินกาแฟเย็นๆคืออ้ายอันนั้นมื้อน่ะแล้วลงแบบเราเห็นให้เจ๊แบบอิจฉามันหนาแห้งมื้อนั้นเราเห็นแบบมันหนาแล้วนั่งกินกาแฟอยู่กลางตาดเนาะแบบเห็นเป็นหนาอิจฉาซะเหลือเกินมื้อนี้เจ๊ก็เลยสิมาลองอย่าไปเบิ่งว่าทางกลางนี่มันสิแบบมันเวอร์ซำใดแบบเจ้าสุดต้องเข้าใจแบบอารมณ์นี่นะมันสิขนาดใดเนาะบอกไปเลยเนาะเวลาโหนทางกลางนี่กูสิเว้าคำหนึ่งเลยที่แบบมันสะใจคือบ้านเจ้ามีบ่เอาประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามันสิมันสมใดโอเคเนาะตอนนี้เขาแบบอยู่ทางกลางเลยทางกลางตาดฟานที่แบบว่าแบบบรรยากาศแบบโคตรแบบแบบเนาะชุมเจ้าแต่ว่าเห็นข่อยแบบอย่างซี่ข่อยบอกเลยว่าชุมเจ้าอิจฉาข่อยแน่นอนที่ข่อยมาอยู่บอนนี่แบบบอกเลยบรรยากาศเขาเอิ้นว่า Amazing แท้ๆเลยเนาะอยู่ตอนนี้แบบว่ากินไปนำเนาะรอยไปนำเนาะเบิ่งเนาะอากาศไปนำเนาะน้ำตกไปนำแบบว่าบอกเลยว่าโคตรมันเลยพี่น้องเจ้าเบิ่งเนาะอยู่ระหว่างกลางตาดชิมีแบบว่านักท่องเที่ยวเขาสีเป็นการปีนหน้าผาโหนโตขึ้นแล้วก็โหนโตลงอยู่ในบ่อนน้ำตกที่กำลังไหลอยู่บอกเลยว่าเสียวดาบโคตรเลยเนาะเห็นแล้วนี่บอกเลยว่าถ้ามันเจ๊ไปโหนเองนี่รู้สึกว่ากระปิดขี่สีเหี่ยวซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะบอกเลยว่าแซ่บมันเวลาเลี้ยวลงไปในบ่อนกลางน้ำตกเนาะที่แรกเจ๊คิดว่าต่อลงไปนี่มันสิหวาดเสียวอะไรแบบว่าเสียวใส่แต่ว่าเฮาแนวลงไปแท้ๆแล้วมันเป็นแบบมหัศจรรย์น่ะบอกเลยว่ามัน Amazing มันเป็นแบบว่าอายหมอกควันเนาะน้อยๆแบบลอยขึ้นมาแบบได้ถึงบรรยากาศน้ำตกธรรมชาติที่แบบว่าโคตรเลยแบบบ้านเฮาแบบบอกเลยว่าธรรมชาติบ้านเฮานี่แบบสุดยอดแล้วก็ยอดสุดเลยนะพี่น้องเนาะโอ้ยมันบรรยายบ่ได้สุมเจ้าต้องมาลองเองสุมเจ้าต้องมาลองเสือเจ้บอกเลยว่ามันปดีเนาะเดี๋ยวมานอนเปยอยู่กลางอากาศบอกเลยว่าโอ้ยเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเจ้บ่เคยพบจ้าเถื่อในชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่เนาะสุเนาะกะฮักสิมาเคยตอนนี้แหละขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้เนาะขาดแต่บุษายมานอนนำ อยากได้สักคนเนาะตอนนี้แบบว่ามวนอยู่ตอนนี้เสียวใส่แต่มวนนะขาดแต่อย่างเดียวคือบุษายนะพี่น้องเนาะเลิศผู้ใดที่มักกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรือว่ามักความมันหวาดเสียวเนาะต้องมาลองที่ตาดฟานอยู่ที่เมืองปักซองแขวงจำปาสักเฮาบอกเลยว่าบ่อนนี่เป็นบ่อนเดียวแห่งเดียวที่แบบมันจุใจแบบสุดๆเนาะแขวนสลิง4 เซนราคากระถือแบบว่าสตันกับรูปรอว่าซันสปายผู้ใดแบบอยากจะมาลองกันได้บอกเลยว่าคันโบมันเนาะเหยียบขี่มาท่าหนาเจ้ได้เลยว่าซันสปาย